คู่เราไปไหนแล้วอะแล้วเราต้องไปรอตรงนี้ของเมียก็ไม่ใช่เขาเอาอันนั้นไปดิวน้ำอีกแล้วใช่ไหมคู่นู้นเนี่ยน้ำหนักมันก็บิดเยอะเพราะว่าก็จะขยันโพสแข่งกันเลยอะเลยยอมมันจะเป็นป้าโจเขาก็โพสทั้งวันอะก็โพสแต่ก็ลงโพสประเด็นคือเขาอะไม่ได้คิดว่าพี่อ้อมจริงคิดว่าคงแบบไม่ได้คิดแบบแกแบบไม่ไม่ได้วางแผนเลยมันจะเปิดดูก็คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแบบร้านเปิดเลยปุ๊บทีเดียวแบบเหมือนคนไม่มีถือแต่ว่าลงของเป็นแบบเป็นแสนๆอะร้านน่าจะประมาณ5 ล้านเลยแบบคือพาครอบครัวไปเที่ยวตอนที่แต่คนที่คนจริงๆอะก็โจแต่เพื่อขยันเปิดร้านสอนเขามีร้านแบบทำอยู่ไงจ้างน้องก็แบบที่บอกเลยถ้ามีงานทำแบบนี้ตอนนี้นะก็สบายดูแลอย่างกับลูกเจ้าตัวไม่เคยอยู่ร้านเลยนะหนูแก้มเลยมีโอเวอร์ร้านแล้วนะวันไหนไปแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะแบบมาดูร้านนี้หน่อยแล้วก็นี่หน่อยมาคอยเลี้ยงหมาให้พี่หน่อยไม่มีใครเอาอยู่ไงหมาเขาพิษบูอ่ะแล้วมันกำลังโซนอ่ะแล้วมีคนทั้งร้านอ่ะมีแค่ตัวเขาแฟนเขาแล้วก็หนู3 คนที่เอาไปนอกนั้นไม่มีใครเอาไปร้านไม่อยู่กันทีก็ต้องเรียกไปคอยพาหมาเล่นๆเนี่ยคือแค่นี้ถ้าไม่ดุมันก็ไม่กลัวมันก็เล่นแบบว่าไม่เกรงใจอ่ะผู้ชายเป็นทหารแท้ๆแต่แบบหมาพาลงอ่ะหนูนี่งงเลยกูเลี้ยงของกูมาตั้งนานพาแล้วลงกูทุกวันกูไม่เคยเห็นลงเลย
ฟังนะคลิปก่อน